แต้มแรกเข้าเลยครับต่อหน้าลมแรงเหลือเกินกว่าจะได้แต้มแรกครับ วันนี้หลุดไป3 ตัวถามว่ามีปากกัดไหมมีครับกัดทุกวันก็ถ้าลมอย่างนี้มันก็ยากนิดนึงครับวันนี้กลับบ้านครับไม่แน่ใจประมาณ3 หรือ 4 ตัวครับวัดไม่ได้ครับวัดมาแล้วหลุดมีไซส์ใหญ่ด้วยใหญ่หน้าอีกตัวนึงแล้วก็เล็กลงมาอีกตัวนี้ตัวเล็กครับก็พอได้นะเอาไปเพิ่มกับตัวที่อันพุทธครับยังไม่ตายแต่ตัวที่ยิงได้ตายแล้ว1 แก้มวันนี้ผู้สาวสวิงมาตักครับที่ว่าจะได้ตักปลาแต่หนักหลุดเยอะเหลือเกินอยากหนักหลุดเลยหลุดเยอะมากวัดมาแล้วหลุดครับวางลมแรงมากถึงบ้านเราวันนี้ก็เก็บมาแต้มเดียวหนักหลุดครับก็พอได้ปิ้งนะไซส์แก่ก็2 ขีดกว่าตัวนี้ที่ตีมามันพุทธครับ
ตัวนี้วันตัวใหญ่ที่ยิงคือตายไปแล้วเจ็บครับธรรมดาสองตัวนี้ก็เอาไว้ยากวันหน้าว่ากันนะครับวันนี้ลมแรงครับแล้วก็ปลาวัดแล้วมันหลุดครับจะได้วันหน้าว่ากันใหม่วันนี้วันกุดครับนี่ของวันนี้หนักหลุดครับวัดหลุดไปหลายตัวเลยแต่ว่าหน้าว่ากันใหม่ลมแรงเลยครับตีปลายาก